เข้าอันนี้จะเป็นวิธีการเติมน้ำมันเกียร์นะครับอันนี้ที่เขาซื้อมาเป็นยามาโลบนะครับจะมีหัวแบบนี้ก็ดึงฝาออกนะครับใส่วิธีการเติมนะครับเราจะเติมจากรูข้างล่างนะครับบีบขึ้นไปน้ำมันจะมาไหลข้างบนนะครับแล้วเราก็ปิดข้างบนแล้วก็ดึงออกแล้วเราถึงจะปิดรูล่างนะครับลองดูครับต้องเตรียมรับนะครับถ้าเบรกนะครับนี่ครับรูน้ำมันเริ่มออกข้างบนแล้วนะครับแล้วเราก็ล็อกข้างบนหยิบนับผิดตัวพอเราล็อกข้างบนแล้วนะครับอันนี้ก็ยังเสียบอยู่นะครับนี่ครับแล้วเราก็ใส่ข้างล่างครับแค่นี้นะครับง่ายๆโอเคเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เอาอะไรไว้หัวน็อตนี่ก็เย็นๆนี่เขามีเย็นมาอยู่แล้วหน่อยนะครับโอเคครับ